บ้านสำนักงานหมอลำท่านเศษสินครับมาให้พ่อครับครับบ้างไหนโอ้ยฉากอันนี้เพิ่นไล่สดเลยบ่พ่อแมนโอ้ยังสิมาไล่ติเอ้ากะสิอยากมาเนาะกะสิฝากหมอลำของเก่งคือกันดีเดี๋ยวสิใส่ป้ายล่ะได้สิให้เฮ็ดป้ายให้นำบ่นี่เดี๋ยวมาโหลดได้ติดไห้ดอกเดี๋ยวเจอกันครับผมหมอลำขวัญใจเพชรถุงปุ๋ยเดี๋ยวสิมาเซาอะไรบ่แพงตัวบ่แพงดอกเบียร์ประมาณรถคันหนึ่งพ่อโอ้